ค่ะวันนี้นะคะหนูจะพาเพื่อนๆมากินเชอรี่อีกแล้วนะคะเพราะว่ามันสุกแล้วเนาะเห็นไหมสีมันเริ่มเป็นสีเลือดหมูสีแดงเลือดหมูแล้วนะนี่นะนี่มันร่วงแล้วอ่ะเหมือนมันเริ่มตายถ้าเราไม่รีบกินมันก็จะตายนะคะนี่หวานมาค่ะเห็นไหมจากวันนั้นนะคะที่ทำคลิปไปอ่ะสีมันจะออกสีแดงนะแต่พอวันนี้สีมันเปลี่ยนนะเป็นสีเลือดหมูนะคะเห็นไหมเนาะเต็มต้นเลยสีมันเปลี่ยนนะคะดูฝั่งนี้ลูกใหญ่มากเดี๋ยวจะให้ดูนี่ลูกใหญ่นี่ต้องเอากรรไกรมาตัดนะหวานนกมันมากินแล้วนะคะนี่เห็นมันหล่นร่วงเยอะมากเลยต้นเขาก็จะเล็กประมาณนี้นะมาค่ะมากินกันเลยดีกว่านะคะหวานนี่เห็นไหมสีมันก็จะเป็นสีออกเลือดหมูนะคะออกม่วงเปรี้ยวหวานเดี๋ยวจะพาฟังเด็กๆเล่นนะคะเด็กฝรั่งนี่ข้างบนอ่ะดูนะคะดกมากว้าวว้าวสีนี่นะคะหวานมากมาเด้อมาช่วยกินวิธีเก็บนะคะก็เก็บแบบนี้เนาะหมุนนะคะหมุนนี่มันก็จะหลุดออกมานี่วันนี้อากาศดีนะคะเพื่อนๆก็เลยได้โอกาสนะคะมาเก็บเชอรี่กินเพราะว่ามันเริ่มสุกแล้วนะคะสีมันก็จะเปลี่ยนตอนนั้นสีมันยังแดงๆอยู่เนาะกินไปมันก็จะแบบเปรี้ยวๆนะคะเก็บกินสดๆจากต้นนะข้างหลังก็จะเป็นมะยมฝรั่งนะดูข้างล่างก็มีฝั่งนี้ก็จะเป็นมะยมฝรั่งกูดเบอร์รี่นะคะมันเริ่มสุกแล้วนี่เห็นไหมไปซื้อรสดีมาแล้วนะคะเดี๋ยวทำน้ำจิ้มอ
แดดส่องถ้าเราไม่รีบกินนะมันก็จะร่วงนะคะแล้วนกมันก็จะมากินอ่ะสองลูกละนี่นะคะเป็นเห็ดขอนไม้นะคะเพื่อนๆหลังบ้านเนาะแบบบานเต็มเลยนะคะนี่ฝั่งนี้เดี๋ยวจะเด็ดให้ดูมันบานแล้วอ่ะนี่นะคะเต็มปีที่แล้วก็ขึ้นนะคะขึ้นเต็มนี่มันขึ้นบนไม้นะคะตัวเล็กกว่าเด็กน้อยเล่นนะต่อแล้วเมื่อคืนฝันไม่ค่อยดีเลยนะคะนอนแบบเหมือนผีอำตลอดล่ะหวานหวานอมเปรี้ยวกินปุ๊บขี้แตกปั๊บนี่นะคะดกมากนะเหมือนไม่รู้นะว่าเนี่ยเมล็ดมันอะเม็ดมันจะเพาะได้ไหมหวานเปรี้ยวมะยมดกมากเก็บกินไม่ทันนะคะเดี๋ยวให้ดูข้างล่างนะเปิดให้ดูนะคะนี่ดกมากข้างล่างอ่ะลูกย้ายใหญ่เหมือนลายเหมือนแตงโมอ่ะเนาะนี่เห็นไหมลายเขาจะเหมือนแตงโมอ่ะเดี๋ยวกินเสร็จจะพาไปดูดอกไม้นะนี่นะคะเป็นดอกไม้เนาะที่มิวปลูกนะคะก็จะออกสีนี้แหละดูแดดเยอะมากเลยนี่นะจะเป็นสีม่วงสีชมพูสีขาวนี่นะดอกไม้มันล้มแล้วนะคะนุ่นเห็นไหมเหมือนต้นมันยาวเกินอ่ะก็คลิปวิดีโอนี้นะคะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะมิวก็พาเพื่อนๆมากินเชอร์รี่นะคะมันเริ่มสุกแล้วนะสีมันก็จะออกเป็นสีเลือดหมูนะคะมิวก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะหวังว่าเพื่อนชอบเนาะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะถ้าเพื่อนๆน้องๆคนไหนเพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ